ผมเกตตี้ปีตายวันนี้จะมามาทำอะไรครับมาดูเซเว่นรามแต่ข้างหลังคือตึก FBT นะครับโอ้ตึกขายเครื่องกีฬา FBT นะครับตอนนี้เด็กชายเกตจะพาไปดูเซเว่นอยู่ในรามนะครับเอาในรามก็มีเซเว่นด้วยนะครับมีครับเพิ่งมีคำแรกครับเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมครับใช่ครับเด็กชายเกสจะไปดูเซเว่นเฉยๆหรือว่าไปซื้อด้วยครับไปดูเซเว่นเฉยๆนะครับเซเว่นอยู่ตรงไหนน่าหายากมากเลยนะครับเด็กชายเกสไหนเซเว่นครับมองเห็นหรือยังครับมองเห็นนะครับตรงนี้ครับตรงนี้ไม่ใช่เซเว่นนะครับเซเว่นทางนี้ครับเอ๊ใช่ตรงที่มีเครื่องแอร์เยอะๆไหมครับใช่ครับเห็นป้ายเซเว่นเล็กๆนะครับคุณแก่เตะนุ๊กก็เดินได้นะครับอ๋อทางนี้สำหรับคนพิการนะครับเตะดูนกทีสิครับนกก็เดินขึ้นได้เหมือนกันนะครับแสดงว่านกก็พิการเหมือนกันนะครับไอ้ทำไมนกไม่นั่งรถเข็นครับครับตอนนี้ตามเด็กชายเกสไปนะครับเพื่อไปดูเซเว่นในรามนะครับเซเว่นอยู่ใต้ตึกนี่เองนะครับเห็นแล้วเห็นเซเว่นแล้วนะครับถึงหรือยังครับโอ้ไม่ต้องเข้าไปก็ได้ครับเพราะว่าเขาห้ามอะไรครับห้ามสูบบุหรี่ห้ามใครครับห้ามใส่หมวกอะไรครับเอ้าห้ามใส่หมวกกันน็อกห้ามใส่ลูกนะครับเวลาเด็กชายเกสมายืนตรงนี้ทำไมประตูมันเปิดเองครับทำไมประตูเปิดเองได้ครับมีเลเซอร์นะครับโอ้มาเลยครับมาเลยตามมาเลยครับต่อไปดูห้องน้ำนะครับไม่ต่อไปดูข้างล่างครับไม่จะไปเกตตี้ฟรีสไตล์ฉี่เอาไปฉี่ไม่มีนะที่ห้องน้ำไม่มีมีตรงนู้นไอ้นี่ห้องน้ำหญิงนะห้องน้ำหญิงตรงตัวนี้เขาเรียกตึกอะไรครับศิลาบาทศิลาบาทอาเกตปะตรงนี้ห้องน้ำฝั่งชายตรงนั้นครับตึกเซเว่นอยู่ใต้ตึก SBB นะครับ SBB ศิลาบาทในรามนะครับตอนนี้เด็กชายเกตปวดฉี่มากเลยนะครับช่วงนี้ในรามสอบนะครับนักศึกษาก็เตรียมตัวอ่านหนังสือสอบเลยนะครับบางคนก็สอบเสร็จแล้วก็เดินลงมานะครับสอบเสร็จบางคนก็ยิ้มบางคนก็เศร้านะครับเอาเข้าไปเลยครับถึงห้องน้ำแล้วนะครับสุขาชายแต่เมื่อกี้ไปห้องน้ำหญิงนะครับคราวนี้ห้องน้ำชายเด็กชายเกสฉี่เลยนะครับก็ถ่ายก่อนเลยพ่อถ่ายก่อนเลยโอ้ห้องน้ำชายจะเป็นแบบนี้นะครับถ่ายก่อนเลยก็ถ่ายก่อนแล้วก็มีน้ำไหลแล้วก็ล้างได้เลยนะครับ
พี่ทำไมตรงนี้เสียงกล้องมากเลยนะครับเกลองพูดตะโกนวอกวอกดิเสียงดังเป็นไงครับดังแบบว่าดังสนั่นมากเดี๋ยวเกลองขอล้างมือนะครับล้างมือนะครับ wash your handตอนนี้เด็กชายเกตออกจากห้องน้ำแล้วนะครับขานี้เด็กชายเกตตรงนี้ครับเด็กชายเกตยืนตรงนี้ครับบอกลาท่านผู้ชมเลยครับเจอกันใหม่เกตนะครับเดี๋ยวกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายซีเว่นด้วยครับบ๊ายบาย